เสียงกรี๊ดดังๆนะครับให้กับนักแสดงนะครับสกายนานี้นะฮะและผู้กำกับของเรานะครับพี่วาวาสุเทพครับพี่เลโอ สวัสดีครับสวัสดีสกายสวัสดีนานี้สวัสดีครับพี่วาครับ มาทำอะไรกันเยอะแยะครับเนี่ย มาหาคุณไงนะฮะเป็นไงบ้างครับพี่กายพี่นี้ไม่เจอนานเลย ดีใจครับดีใจได้เจอพี่เลโอ นานี้ล่ะครับ ดีใจเหมือนกันครับ พี่ได้เจอพี่ ใช่ ได้เจอแฟนคลับ อ๋อใช่ ผมป่วยนิดหน่อย เพื่อนป่วยหน่อยครับ ครับผมอ๋อไม่สบายเหรอ ใช่ครับ เป็นอะไรครับ เป็นคนหล่อ อาการนี้รักษายังไงหรอนานี้ เอาตับไหนดีเนี่ย รักษาค่อนข้างยาก เหรอฮะ ครับ ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการรักษานะ ไม่เป็นไรครับ ทักทายพี่วางหน่อยเร็วพี่เลโอ ครับพี่วาคิดถึงเลโอไหมครับพี่วา คิดถึงมาก ครับผม มากเดือน นะครับ 3 เดือน อ่ะโอเค ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆนะครับ แล้วก็แนะนำตัวกันหน่อยว่าใครเป็นใครใครเป็นนักแสดงใครเป็นเพื่อนกันใครเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เชิญ แล้วคุณเป็นอะไรตอนเนี้ย อะไรนะใช่ผมเป็นอะไรเหรอ เล่นล้อเล่นสวัสดีครับสกายนะครับรับบทเป็นนิรันดร์ครับ สวัสดีครับผมเดี๋ยวนี้นะครับ รับบทเป็นพี่พีทครับ สวัสดีครับวานะครับวาสุเทพนะครับ เป็นนักเขียนกับผู้กำกับนะครับ เย้เชิญทุกท่านนั่งพูดคุยกันได้เลยนะครับผมมากับการเปิดตัวนิยายวันนี้นะครับอูนะฮะก็มันเป็นออริจินอลของเราใช่ไหมครับถามผู้กำกับก่อนเลยพี่วาครับ ใช่ มันเป็นออริจินอลของที่ทางภาพพิธีวีสุกับทาง GMTV พัฒนาร่วมกัน ครับผมนะฮะทีนี้สำหรับอูเนี่ยคือยังไงครับมันพี่วาเขียนทั้งหมดเลย เขียนทั้งตัวนิยาย เขียนบทในซีรีส์ด้วยเหรอครับ คือจริงๆต้องบอกว่าออริจินอลจริงๆ มันเป็นบทซีรีส์ที่ อ๋อ ที่ทำพี่กับมีทีมอีก2 คนพัฒนาเป็นบทซีรีส์แล้วทีเนี้ยนิยายมาทีหลังหรือนิยายเหมือนปรับจากบทซีรีส์ให้กลายเป็นนิยายเล่มนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเขียนบทกับทีม แต่ว่านิยายเราเขียนเอง อ๋อพี่วาเขียนเองเลย ใช่ ครับผม เขียนเองไม่เขียนเองเรื่องมันซับซ้อน ครับผมนะฮะ นี่คือยังไงครับ เปล่าครับผมดูศิลปินเขาอยู่ครับ คุยอะไรกันหรอเล่าให้ฟังหน่อยสิ ความลับครับ ในเรื่อง อ๋อเป็นความลับในเรื่อง ใช่เลยไปพูดผ่านไมค์ไงเดี๋ยวมันสปอย อ๋อโอเค พูดไม่ได้เนาะนี้เนาะ ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขารู้กันหมดอ่า โอเคอ่ะก่อนอื่นคุยกับพี่วาต่อขออนุญาตนะครับผม เชิญเลยครับ อูเกี่ยวกับอะไรจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นเกี่ยวกับซีรีส์เนี่ยก็คือวันเปิดตัวที่เป็นไพลอตเนาะเราก็พอจะเห็นภาพคร่าวๆแต่ตอนนี้มันน่าจะดำเนินการแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นละ มากขึ้น ถูกต้อง มากขึ้ งั้น เพราะว่า พี่เล่าเรื่องย่อเกี่ยวกับอูหน่อยครับ คือย่อนี่ยากมาก เดี๋ยว แต่จะพยายาม คอนเซปต์ของอู คือมันก็คือคาว่าอูคืออะไรอะเนาะคือเรื่องมันเป็นเรื่องของอู ครับ ทีเนี้ยเราเหมือนเราทำให้สมมติว่าโลกเนี้ยมันมีพลังอยู่เป็นพลังธรรมชาติ แต่ว่าเราไม่สามารถคือมันอยู่เหนือจากวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเนี่ยไอพลังเนี้ยเราในเรื่องเนี่ยเราเรียกว่าพลังฟ้าดินซึ่งมันเป็นพลังที่ทำให้ชีวิตมนุษย์และโลกเนี่ยมันดำเนินไป ครับ ทีเนี้ยมันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่สามารถเชื่อมโยงกับพลังนี้ได้ ครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็คืออู เราเรียกคนกลุ่มนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆ คนที่มีพลังวิเศษ ใช่คือคนที่สามารถเชื่อมโยงพลังสิ่งนี้ได้มากกว่า ครับ เนาะก็คืออูซึ่งก็คือพระเอกของเราคือนิรันดร์ ครับ นิรันดร์เราเป็นนิรันดร์ของเราเป็นอูเป็น คนนี้เป็น ใช่ก็ ซึ่งจริงๆอูเนี่ยมีเพื่อไม่สปอยมากอาจจะมีไม่ได้มีคนเดียวถูก ไม่ได้มีคนเดียว อ่า แต่ว่าอูก็คืออูคนนี้ในเรื่องราวของอูคือเรื่องของนิรันดร์ ครับ เนาะทีนี้อูเนี่ยมีหน้าที่ปราบจัดการพลังงานชั่วร้าย ซึ่งในเรื่องเนี่ยพลังงานชั่วร้ายที่ชั่วร้ายสูงสุดเนี่ยเราเรียกว่าปีศาจ ครับ ก็ทำให้ต้องมาเจอกับอีกตัวละครหนึ่งก็คือพีทซึ่งพีทเป็นคนที่มีพลังปีศาจอยู่ในตัว เอ้า เฮ้ย เอ้า
อะไรอ่ะ อะไรเป็นไรเกิดอะไรขึ้น โอ้อุตส่าห์เก็บความลับ อุ๊บ มาตั้งนาน ไม่ อ๋ ต้ อ องเก็ ที่ บ คุย แล้ว กันคือแต่กี้ที่คุยกันคือเรื่องนี้เหรอ ไม่ใช่ มันมีอยู่ในปกหลัง เอาเหรอ คือที่ผ่านมาเวลาไปโปรโมทหรือสัมภาษณ์ โอ้ ว่าเขาให้ฝากผลงานตอนท้ายอ่ะ ไม่ คือจะไม่มีใครพูดเลย เรื่องนี้เลย ใช่ นะครับ แต่ตอนนี้คือมันมีนิยายแล้ว น่าจะพูดได้มากขึ้นเพราะบางคนอาจจะอ่านจบแล้ว มัน ครับ อยู่มันมีอยู่ในปกหลัง อ๋ออั อันนี้มันพูดได้ โอเคโอเคโอเค ปีศาจ ก็คือพีทเนี่ยพีทเป็นคนที่มีพลังปีศาจอยู่ในตัว ครับ เนาะทีเนี้ยนั่นแหละมันก็กลายเป็นว่าพอคู่เนี้ยมาเจอกันเนี่ยแน่นอนส่วนหนึ่งหน้าที่มันก็คือการต้องจัดการ คนนี้จะต้องจัดการกับปีศาจเหรอฮะ เพราะว่า ต้องปราบเหรอฮะ มันเป็นพลังชั่วร้ายไงมันต้องจัดการ โอ้ แต่มันทำไงดีอะมันไปอยู่ในร่างของคนน่ะ อืม มันก็ต้องมีความ มันก็ต้องคือมันก็ต้องพูดยากไปดูไปอ่านแล้วกันนะ เออ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย คู่เนี้ยมันต้องกลายมาเป็นคู่หูเพื่อที่จะปราบปีศาจตัวอื่นด้วยกัน อ๋อ มันอันนี้คือเรื่องของอู ครับผมก็ต้องเป็นคู่หูเป็นแล้วก็พยายามที่จะปราบ ใช่ สิ่งที่ชั่วร้าย ใช่ แต่คนนี้เขาเป็นปีศาจแล้วเขาจะมาร่วมมือกับอูได้ยังไงอะฮะ ก็เนี่ยแหละครับไปลองอ่านดูว่า ร่วมมือกัน อันนี้คือ ทงไห ความน่าสนใจใช่ไหม ใช่ ฮะ ใช่ครับ ถามพี่วาแทนใจสาววายทั่วประเทศ อีกแล้วพูดเหมือนตอนไลฟ์ไฮสคูลแฟนมี่เลย มันเป็นคำถามที่สำคัญ อ่านอูแล้ว ฟินไหม คิดแทนสาววายไม่ได้จริงๆ ลองอ่านใช้คำว่าลองอ่านดู ก็เชื่อว่าน่าจะมีคนฟินบ้างแหละ เออ แต่คือฟินมันก็ฟินได้หลายแบบไงคือหมายถึงว่าเรื่องมันก็สนุกมันอาจจะฟินหรือว่ารู้สึก มีได้คีย์เวิร์ดที่ต้องการก็อาจจะฟินอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป คีย์เวิร์ดที่ต้องการเหรอ ได้ยินมา อ๋อ มีคนคอยจะเซิร์ชคีย์เวิร์ดในนิยายของเรา โอเคนะครับผมเราจะไม่พูดเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเยอะจนเกินไปเดี๋ยวจะเป็นการสปอยนะครับ ก็ถ้าอยากอ่านบางคนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเก็บไว้อ่านหลังซีรีส์ออน อืม นะครับ ตอนนี้ถ่ายทำไปเยอะยังฮะ ใกล้แล้วครับใกล้จบละ ว้าว เอาล่ะ มาดังนั้นเรามาคุยกับนักแสดงของเราบ้างนะครับ ครับ คุณสกายและคุณนานิครับ รู้สึกยังไงบ้างนะครับ ที่ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้ คุณดูระแวง ได้เล่นอูเนี่ยครับ ครับก็ดีใจครับ เพราะว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ใหม่ๆนะครับนิรันดร์ก็เป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์ที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็น่าลองค้นหาตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้วก็จะแบบมีกระบวนการลองอะไรหลาย ๆ แบบ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นการที่เราไปสวมบทบาทคนที่เขาอาจจะแบบว่ามีความคิดอะไรบางอย่างที่แบบว่าไม่ได้แบบเหมือนคนปกติทั่วไปว่าเขาสามารถคอนเน c t พลังกับฟ้าดินได้ ครับ ใช่ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเราจะไม่แบบว่านิยามเป็นว่าเป็นร่างทรงนะพี่ว่า เป็นบุคคลที่คอนเน c t กับฟ้าดินได้ ใช่เรา คือจริงๆ ถ้าคำว่าอูเลยเนี่ยมันจะแปลว่าร่างทรงถูกต้องไหมครับ คือมันตีความได้เยอะพ่อมดก็ได้ร่างทรงก็ได้ อืม ก็เราก็ต้องบอกตรงๆว่าอูของเรามันอาจจะไม่ได้เป็นเท่ากับอูในโลกความจริงขนาดนั้น ครับผมมันก็เป็นแฟนซีแต่นี่ก็คืออูคือมีพลังที่จะเชื่อมต่อกับฟ้าดินแล้วพลังเขาคืออะไรหมายถึงว่าเชื่อมต่อแล้วทำอะไรได้นี้พอจะเล่าได้ไหมเอ่ยหรือว่า พอได้เนอะก็คือเขาแบบไม่ได้มีพลังเป็นของตัวเอง คือแค่ยืมพลังจากฟ้าดินมาใช้เพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง เหมือนถูกกำหนดมาว่าฟ้าดินกำหนดมาแล้วว่าเราจะต้องใช้พลังนี้เพื่อปราบสิ่งชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ ใช่ประมาณนั้น แต่ว่าในเรื่องก็จะแบบมีอูหลายประเภท อืม ใช่ มีอูหลายประเภทอีก ครับ แต่ ผมว่าผมชอบคำนี้เรื่องของอู มันเป็นเรื่องของอู เรื่องของอูครับ ครับ อย่าถามเยอะเรื่องของอู นะครับ มันมีในชีวิตจริง ถ้าคุณมีพลังวิเศษเนี่ยคุณอยากใช้พลังวิเศษทำอะไรฮะ อันนี้นอกสคริปต์หรือเปล่า นอกสคริปต์ครับ ถ้ามีพลังวิเศษกับอูเหรอครับ ก็ตอบยากแฮะขอให้นิยายวันนี้ขายหมดแล้วกัน เหลือไม่เยอะแล้วให้หมดแล้ว ไม่เยอะ โอเคนะครับมาที่คุณนานีบ้างนะครับ ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้ จริงๆก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าพอเราได้รู้ถึงตัวละครพีทพอเราได้อ่านอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าบทค่อนข้างเครียด
ใช่เพราะว่ามีเรื่องราวของพีทค่อนข้างจะ มีหลายเลเวลให้เติบโต ครับ ใช่ครับ คาแรคเตอร์พีทนี่คือเป็นยังไงอะครับ สำหรับพีทคือโดยพื้นฐานเขาคืออาจจะพูดได้ไม่มากแต่ว่า พีทเขาจะเหมือนมีชนวนติดอยู่ในตัวตลอดเวลา คือ ชนวน คือเหมือนเป็นระเบิดติดอยู่ในตัวตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนคนรอบข้างเขาเนี่ย ทุกคนไม่ว่าใครหน้าไหนๆอะเหมือนเป็นแบบไฟแช็กอะคือเหมือนแบบแค่ใครเดินผ่านสะกิดอะไรที่ทำให้พีทไม่พอใจก็คือตุ้มเลยระเบิดเลย โอ้ยอย่างนั้นเลยอะฮะ คือแบบว่า คือระเบิดคือเขาก็จะท คือเหมือนแบบใครไม่พอใจก็ลุกเลยอะไรเงี้ยแบบว่าคือค่อนข้างรุนแรงนิดนึง ำโอ้นะครับพอใจไหมตอนนี้ ได้นะ พอใจกับเขาไหม อันนี้เขายังไม่ได้ทำอะไร โอ้ย อ๋อ ขอโทษครับพี่พีท ครับ น่าเกรงขามมาก พูดถูกไหมพี่กรณ์พี่กรณ์ไม่ใช่ เฮ้ย พี่กรณ์พี่ว่า โอ้โห พี่กรณ์ พี่วาปลุกใครแบงค์ คือที่บอกว่าระเบิดนี่คือจัดการเลยถูกไหมฮะ คือมันเป็นแอคชั่นเนี่ยถูกป่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนเจ้าอารมณ์ดีกว่า ใช่เป็นคนเจ้าอารมณ์ คนเจ้าอารมณ์ เออ แต่ว่าจริงๆที่ผมว่าพอเจ้าอารมณ์ด้วยก็เพราะมีแบบในตัวเขามีปีศาจด้วยแต่ว่าต้องมาดูว่าเป็นเพราะอะไรขนาดไหนใช่ เออ ก็ลองไปดูอยากให้ไปอ่านหรือว่าลองดูติดตามในซีรีส์ที่แบบจะได้เห็นดีเทลต่างๆครับ แล้วเขาจะกำจัดปีศาจตัวนี้ที่อยู่ในร่างเขายังไง แล้วจะเดินมาเป็นพาร์ทเนอร์กับปูยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ นะครับ มันก็แตกต่างจาก High School f a n a m y โอ้โหคนละโลกเลยครับ ในพาร์ทของการแสดงเป็นไงบ้างครับ ก็ ต้องปรับจูน ก็ต้องปรับจูนครับ เพราะว่าเรื่องนี้จริง ๆ เป็นตัวละครพีนิรันดร์ไม่ได้แบบว่ามีความสัมพันธ์กันมาก่อน แต่ว่าถ้าใน High School f a n a m y มันจะแบบว่ามีแบ็กกราวด์ปูมาว่าเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเกิดเหตุการณ์ทำให้ทะเลาะกัน แต่เรื่องนี้คือแบบว่าคนหนึ่งอยู่ในโลกหนึ่งอีกคนหนึ่งก็อยู่ในโลกหนึ่ง แล้วก็โคจรมาเจอกัน แต่ว่ามีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่ทำให้เขาต้องร่วมมือกันเพื่อฟันฝ่า ปันฝ่า อุปสรรค อุปสรรค ต่างๆคือมันมีหลายอย่างอะในเรื่องนี้ ถ้าใครอ่านข้างหลังมันก็อาจจะมีปีศาจด้วยใช่ไหมมีเหยาด้วยมีอูด้วย ทุกคนก็น่าจะสงสัยแล้วแหละว่าคืออะไรบ้าง ครับผม แต่ว่ามันเป็นเรื่องของอูเรายังบอกบ้างไม่ได้ เรื่องของอู ครับผมนะฮะโอเค ถามพี่วาบ้างดีกว่า ร่วมงานกับสกายนานี้อันนี้ครั้งแรกไหมครับ หรือจริงๆเคยร่วมมาก่อน ครั้งแรกเนาะครั้งแรก ครับ แต่ครั้งแรกแน่นอนนันนี้เราเหมือนจะเดินผ่านกันบ่อยแต่ไม่เคยได้ ครับ ไม่เคยได้เจอไม่เคยทำงานร่วมกันครับครั้งแรก เป็นยังไงบ้างครับพูดถึงสกายนานี้ในพาร์ทของการแสดงหน่อยดีกว่า เพราะว่าในความรู้สึกผมเคยเล่นกับเขาเล่นกันเก่งมากเลยโอ้ ก็ ไม่จริง ๆ คือเขาเล่นกันดีมากเลยแบบเราชื่นชมจริง คือ ๆครับ คือตอนแรกอ่ะพูดตรงๆว่าใครมาเล่นเรื่องเนี้ยเรากังวลหมดเพราะว่ามันพอมันเป็นโลกแบบแฟนตาซีอะไรหลายอย่างเนี่ยบางทีมันตีความยาก พอมันตีความยากมันบางครั้งบางทีการมีสกิลเยอะอาจจะไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่าบางทีมันแบบ พอมันอยู่ในโลกเหนือจริงอ่ะถ้าไม่เข้าใจมันก็จะยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยเรา appreciate น้องสองคนเรารู้สึกว่าน้องสองคนเปิดใจคือเปิดใจที่จะเชื่อว่าอ๋อมันมีเรื่องราวแบบนี้อยู่ ครับ เปิดใจที่จะไม่ต่อต้านมันอ่ะม คือเราพูดถึงเรื่องพลังฟ้าดินแล้วมันอยู่ในตัวคือมันมีเส้นบางๆว่ามันจะเบียวนะพูดกันตรงๆคือ เพราะมันเป็นแฟนซีอะเนาะ ใช่คือถ้ามันไม่เชื่อ ถ้ามันไม่ได้เล่นด้วยความเชื่อหรือเปิดใจจริงๆอ่ะมันจะเล่นไปคอมเมนต์ตัวเองไป แล้วมันอาจจะไปได้ยากนอกจากนั้นเนี่ยมันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเรียกร้องจากน้องๆอย่างสกายเนี่ยขอพูดเลยแล้วกันเนาะอย่างสกายมีเรื่องภาษามันมีเรื่องภาษาเรื่องนี้สกายไม่ได้พูดแค่ภาษาไทยว้าว เพราะฉะนั้นมันสกายจะพูดภาษารูด้วยเหรอครับ เราภาษาอะไรเราไปดูแล้วกันภาษาสกายจะพูด อันนั้นเชี่ยวชาญอยู่ เอาเป็นว่าสกายไม่ได้พูดแค่ภาษาไทยเนาะ ครับ ก็ต้องมาฝึกแล้วยังเป็นซีนแฟนตาซีต่างๆนานาคือเชื่อว่าถ้าใครอ่านนิยายก็ต้องตั้งคำถามแล้วไอซีนเหล่านี้ที่อ่านในนิยายสกายจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเตรียมตัวซึ่งก็ต้องขอบคุณสกายที่เปิดใจแล้วยอมมาเตรียมตัวกับเราส่วนนานี้เนี่ยคือนานี้เนี่ยมันจะต้องมีซีนแอคชั่นเรารู้สึกว่าได้อยู่แล้วว่าน้องเล่นแอคชั่นได้เล่นแอคชั่นสวยอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้มันหนักกว่านั้นเยอะมากแล้วด้วย
ด้วยคาแรคเตอร์ที่มันมากกว่าปกติอ่ะมันก็เลยแบบก็ขอบคุณที่น้องทุ่มเทให้กับเรา ก็ส่วนตัวก็จากที่กังวลตอนแรกตอนนี้ไม่มีละเป็นความ appreciate แล้วก็ขอบคุณที่ได้เจอได้มาเล่นด้วยได้น้องมาเล่นเรื่องนี้ โอ้ปรบมือให้หน่อยฮะนี่ ครับ นะครับก็ถ่ายทำไปใกล้ที่จะใกล้จะปิดกล้องแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ ไกลมาก หวังว่า หวังว่าหวังว่า หวังว่าจะได้ปิดกล้อง นะเพราะแฟนๆน่าจะอยากดูกันแล้วนะสำหรับปูรอคอยนานแล้วเนาะจากไฮสคูลเฟนิมี่นี่กี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ๆ ปีกว่าไหม ปี ปีกว่าๆนะครับ ปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็รอซีรีส์ของ Sky นานี้มานะครับผมอ่ะงั้นกลับมาพูดในพาร์ทของการถ่ายทำซีรีส์บ้างนะครับ แต่ตะกี้พี่วาเกริ่นไปแล้ว ยังไงฮะเขาบอกต้องเปิดใจ คุณเปิดใจแล้ว คืออย่างที่พี่วาบอกไปเลย เพราะว่าเรื่องนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยก็คือฟินของตัวเองไม่มีอะไรอยากรู้ว่าพิรุธพิราบสุด ไม่ก็คือคุณเปิดใจกับบทเรื่องนี้มากเลยไง ๆ ใช่ครับ เพราะว่ามัน เดี๋ยวผ ยาม ก จะตามไปดูย้อนหลังใน X นะครับ เราจะเก็บมาชำระหนี้วันหน้า ได้เดี๋ยวโปรโมทซีรีส์เจอกัน ครับ ก็อย่างที่พี่วาบอกไปครับว่าพอเรื่องนี้เป็นเรื่องแฟนตาซี แล้วก็ด้วยคาแรคเตอร์มันค่อนข้างยากว่าแบบเราจะเอาคาแรคเตอร์ประมาณไหน มันแบบว่าไต่ระดับยากอะครับเรื่องเนี้ย เคยเล่นไหมอะไรที่มันเป็นแฟนซีขนาดเนี้ยสกายเอง แฟนซีขนาดนี้ คือแฟนซีอาจจะเคยเล่นครับ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นแฟนซีอีกรูปแบบหนึ่งอะซึ่งค่อนข้างยากในตอนเวิร์กช็อปพี่วาก็น่าจะรู้ว่าโอ้โหกว่าจะเจอจุดที่มันแบบว่าพอดีมันใช้เวลาหลาย ผมว่าน่าจะ10 ครั้งได้อะ เหรอฮะจุดที่ยากคืออะไรพอจะเล่าให้ฟังได้ไหม คือเขาเรียกว่าอะไรสุดท้ายมันเป็นทั้งเรื่องแบบความเชื่อหรือทั้งเรื่องแบบร่างกายหรืออะไรต่ออะไรด้วยอะไรเนาะมันทำในสิ่งที่เราไม่เข้าใจความหมายของมันตั้งแต่แรกที่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันเลยยากจริงๆมันก็คือพวกซีนที่มันเป็นแบบซีนที่มันเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมอะไรต่างๆนานานี่แหละพูดประมาณนี้แล้วกันโอเค ผมเสริมให้เดี๋ยวผมคือแบบปกติผมจะเป็นคนใช้ตรรกะในการใช้ชีวิต แต่ว่าเรื่องนี้ เขาเรียกว่าเมธอดป่ะ ไม่ใช่เมธอด method ใช้ตรรกะใช้ความคิดเลยหมายถึงว่าในชีวิตประจำวันนะ หมายถึงสกายเป็นคนมีเหตุผล เป็นคนมีเหตุผลเขาเป็นคนมีเหตุผลใช้หลักการในการดำเนินชีวิตโอเค ใช่ครับแต่พอมาอันเรื่องเนี้ยมันแบบว่าใช้ตรรกะอย่างเดียวไม่ได้ คือจริงๆ พอเป็นซีนพิธีกรรมอย่างเงี้ยมันห้ามใช้ตรรกะเลย มันต้องใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกใช้การเชื่อมต่อกับธรรมชาติกับ spiritual สปิริชวล spiritual ถ้ามันจะมีอีกศาสตร์หนึ่งที่เรียกว่าจักระอะไรเงี้ยมันก็ต้องเชื่อมต่อ ครับ แต่ ผม ไม่อยากลงลึกเดี๋ยวทุกคนจะตาเริ่มเป็นจุดกันละ นะครับ แต่ยาก แต่ว่าดูแล้วน่าจะสนุกถูกมันความสนุกของเรื่องนี้ความน่าสนใจเนี่ยมันจะอยู่ที่อะไรครับพี่วาของอูเนี่ย เราว่าเราพูดแบบตรงๆเลยเราว่าเราจัดเต็มแม่งทุกอย่างจริงๆในเรื่อง จัดเต็ม ใช้คำว่าจัดเต็ม ครับ ทุกอย่างจริงๆว่าอะไรบ้างที่มันจะทำให้คนดูรู้สึกสนุกและเอนเตอร์เทนไปกับมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้อเรื่องตัวละครทั้งพล็อตทั้งคาแรคเตอร์ทั้งความสัมพันธ์ทั้งอะไรต่ออะไรคือเราเอาทุกอย่าง ครับ จริงๆก็หวังว่าคนดูจะสนุกเพราะว่ามันสนุกทุกอย่างจริงๆเรื่องเนี้ย ครับผมนะฮะนานี้ ครับ ครับ อันนี้โอเคไหม โอเคครับ นะครับถ่ายท พี่เลโอครับ ำมีซีนแอคชั่นเนาะ ครับ หนูไหวไหม ไหวครับ แอคชั่นเยอะไหม เยอะมากครับ ทำไมน้ำเสียงไม่สมมาตรฐานขนาดนี้ ไม่วันนี้เขาไม่ค่อยสบายไง ครับ นะครับต้องแอคชั่นเยอะเลย คือ ครับ ด้วยความแอคชั่นของเรื่องนี้คืออย่างที่พี่วาบอกคือ มันค่อนข้างแอดวานซ์และไปขั้นแอดวานซ์ซึ่งมันเซอร์ไพรส์เรื่อยๆอะไรเงี้ย ครับ ใช่แล้วก็รู้สึกว่าก็ถือว่าเป็นการที่ได้สกิลแล้วกัน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ยากสำหรับวันนี้ก็คือเรื่องปีศาจนั่นแหละ ที่ช่วงแรกๆที่เราต้องไปศึกษาปีศาจเราต้องไปเราอยากเข้าใจว่าปีศาจเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ครับ อยากเรียนรู้เราก็เลยไปทำการบ้านในแบบของเรา อืม ใช่ ซึ่งคำว่าปีศาจเนี่ยมันก็
มีหลายแบบนะเราตีความได้หลายอย่างแต่ว่าปีศาจจะเป็นปีศาจแบบไหน ใช่ ถูกต้องไหม มันเลยเหมือนต้องมาหาด้วยกันนะเดียวคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พี่ไม่สามารถจะแบบโอ๊ยนางนี้เล่นเรื่องนี้ได้เลยอ่ะมันต้องแบบนางนี้ลองดูลองทำแบบนี้ดู คือผมต้องใช้ศึกษาพฤติกรรมปีศาจ ยังไงอะขอโทษศึกษาพฤติกรรมปีศาจคือ ใช่คือผมก็ไปเสิร์ชมาเยอะมาก ครับ แล้วก็ไปดูตัวเองหน้ากระจก ยังไงอะทำให้ดูหน่อยไปดูตัวเองนะ ไม่ ก ได้ ระจกสมมตินี่เป็นกระจก ดูกระจกนะเฮ้ยหล่อเลยเนี่ยหล่อเลย อ๋อปีศาจตัวนี้เป็นยังไงมันหล่อเหรอ หลังจากนั้นพอใจแล้วกลับไปนอนเลยรู้สึกอยากเป็นปีศาจหล่อๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอา ไม่ใช่ อะไรนะ ไม่ใช่ มันลงเอยแบบนี้ ไม่ใช่ไม่จริงๆก็คือเหมือนเราพอเรามาปุ๊บเราก็จะแบบเก็บข้อมูลมาแล้วมาถามพี่วาพี่วาประมาณนี้ใช่หรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยแบบอะไรเงี้ยครับนิดๆหน่อยๆแล้วเรามีอะไรเราก็ลองเล่นดูแล้วพี่วาเขาก็ชิคโอเคไม่โอเคอะไรตรงไหนใช่ ครับ ซึ่ง ผม ความยากมันก็จะเป็นเรื่องความเชื่อเรื่องร่างกายที่เราต้องคอยแอคชั่นแล้วก็เรื่อง energy ของเจ้าตัวพีทที่มันค่อนข้างจะแบบสุดโต่งเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันจะมีตั้งแต่คือเหมือนมันตั้งแต่ EP 1จนถึง EP สุดท้ายมันก็เราจะเห็นหลากหลายระดับของเขาแล้วกันที่เรื่องนิสัยหรือว่าเรื่องอารมณ์ที่เขาจะค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วก็แบบบูบ้าเหมือนเป็นคลื่นตลอดอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ต้องรอดู เพราะว่าก่อนมาวันนี้ก็เพิ่งย้อนกลับไปดูไพลอตอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นยังไงเพราะมันนานพอสมควรแล้ว ครับ นะครับก็โอ้โหคือ ไพลอตก็อย่าไปเชื่ออะไรมากแล้วกัน เหรอฮะจากไพลอตนั้น เชื่อ จาก ได้เชื่อได้อยู่บ้าง ก็มีโครง แต่เขาดูโหดเลยดูเท่มากเลยในไพลอตแบบโอ้โห อันนั้นแค่แบบ โอ้ยอันนั้น 0.00000 น้อยมาก อันนี้คือความเท่แค่เสี้ยวเดียวใน อันนั้นไม่เรียกว่าความเท่นั้นเรียกแค่ว่าเหมือนเดินผ่านแล้วทักคนแล้วกันใช่ถ้าในอูก็คือเฮ้ยบ้าพี่พีทอย่าไปทำแบบนี้บ่อยมันไม่เอามันเท่เกิน มึงไปแนวอวยตัวเองตั้งแต่ตอนไหนนะแรกๆยังอันนี้ว่าอันนี้ว่า แล้ว วัน ที่ นี้ ผ ผม มมาด้วยวันนี้ผมมาด้วย energy พี่พีท อ๋อ คือเขาจะมีความเบียวมีความวันนี้ผมแต่งตัวแบบพีทเลย อย่างนี้เลยเหรอ ใช่แต่ผมเติมแต่งนันนี้เข้าไป ใส่พีทเอ็กซ์นั่นนี่ พีทเอ็กซ์เลย นะครับแล้วอย่างเงี้ยมามีที่มองว่าเฮ้ยนานี้3 ขวบ 4 ขวบล่ะแล้วเรื่องนี้เท่ขนาดนี้เขาจะทำยังไงครับ ไม่มีแล้วมามีอ่ะไม่มีแล้ว ต่อไปต้องยังไง พี่ไหนเราเล่นครับเราเล่น เดินมาไง ครับ พี่นี่ครับเหรอ ครับจริงๆก็นั่นแหละมันก็เตรียมเรื่องร่างกายเตรียมเรื่องแบบความเชื่อสมาธิอะไรต่างๆเลยครับใช่ ครับผมนะฮะอ่ะต่อไปถ่ายกันโลเคชั่นมีต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะเยอะด้วยใช่ไหมครับ ครับ เพราะอะไรถึงต้องไปต่างจังหวัดคือโลเคชั่นมันเป็นป่าเป็นเขาเป็นเมืองหรือเป็นอะไรพอจะสปอยได้ไหมครับ คือเราอยากให้คนดูเชื่อแหละ คือพอมันเป็นแฟนตาซีอ่ะเราจะแฟนตาซีกันอยู่แถวแค่รัชดาห้วยขวางก็ไม่ได้ก็ไม่ได้อะ มันต้องหาอะไรที่มัน ใช่ตอนแรกคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องไปไกลอะไรเลย ตอนแรกก็คิดว่ามันต้องการฉากป่าฉากอะไรเขาใหญ่ก็ได้แหละ แต่ ค ว่า รับ มันก็ยังไม่ใช่อะมันก็ คือ เลย ต้นไม้ฟิลมันยังไม่อันนี้พอ มันก็ยังเขายังไม่สูงพอ เขายังไม่สูงพอ ครับ เดินยังไม่ลำบากพออะไรอย่างเงี้ยก็เลยไกลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผมโลเคชั่นก็คือจะเป็นป่าเยอะเหรอฮะ ไม่ได้เยอะนะจริงๆก็ไม่ได้เยอะนะแต่หนักใช้คำว่าหนักแล้วกัน แชร์ต่อได้ไหมฮะยังไงฮะถ่าย อ๋อ ต่างจังหวัด ครับก็อย่างที่พี่วาบอกแหละมันพอเป็นเรื่องเกี่ยวกับคอนเนคกับฟ้าดินอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายที่กรุงเทพอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เราก็ต้องแบบว่าเข้าสู่แบบ back to nature อะเพื่อแบบว่าคอนเนคได้อย่าง 100% คือมันเป็นแบ็กกราวด์ตัวละครด้วยแหละคือเราอยากให้คนรู้สึกว่าโลเคชั่นมันส่งตัวละคร ครับ ครับ แต่ว่าแบ็คกราวด์นี่คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นคือเป็นภาพในไทยถูกไหมฮะเป็นหรือว่าจะไม่ให้รู้เลยว่ามันคือประเทศใดประเทศหนึ่งหรือยังไง เป็นเรื่องของอูดีกว่าเนอะพี่ จริง เป็นเรื่องของอูเลย คำตอบที่ดีกว่าสกาย คำตอบที่ดีกว่า ต้องไปดูเดี๋ยว เขาไปรอดูแล้วกัน แต่สวยจริงๆ ภาพสวยใช่ไหมงั้นแชร์เรื่องภาพได้ไหม ได้ครับ ภาพก็จะแบบว่าเป็นแลนด์สเคปที่ค่อนข้างสวยไม่ใช่ค่อนข้างสวยมากๆเลย คือพวกเราเนี่ยเดินทางเพื่อไปถ่ายที่นั่นเนี่ยขับรถไปประมาณ 6-7 ชั่วโมง แล้วก็ต้องปีนเขาฝ่าดงขึ้นไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อไปถ่ายทำบางซีนถ่ายแค่แบบ10 นาทีเสร็จอย่างเงี้ย โอ้โหใช่ คือตามหา เดิน
เดินขึ้นเขาเพื่อไปรอแสงกันอะเนาะ ใช่ครับ ไปถึงว่าก็โหดอยู่โหดหนักอยู่ นะเพื่ออยากให้แฟนๆได้เห็นภาพที่มันออกมาสวยที่สุด เราสึกว่าได้ทำแล้วเราอยากทำให้มันดีที่สุดแหละ ครับ ครับ พี่วาไปสเกลมาหลายเขามากจนเจอเขาลูกนี้ที่แบบอุ้ยใช่ คืออยากให้รอดูเลย ใช่ครับ ที่เขานี้ครับนานี้ล่ะ ครับ ชอบที่ไหนที่สุดที่ไปมา จริงๆก็จริงๆที่ เสียงขอโทษมีผมมีอินเนอร์พวกคุณอยู่ จริงๆ ใส่ฟิลเตอร์ จริงๆก็เขาที่เนี่ยที่ไปด้วยกันนะครับ ผมชอบเพราะว่ามันธรรมชาติมากๆอะไรเงี้ย ชอบเขาที่สุดเลย ใช่ครับแล้วก็ อ้าวก็ใช่ไหมที่ไป มันเข้าแก๊ปเขาเหรอครับหรือว่าอะไร พี่วาครูพิมพ์ไม่เนียน คือนั่นแหละคือชอบธรรมชาติพอไปแล้วรู้สึกว่าชอบ แล้วก็รู้สึกว่ามันได้กลับไป อันนี้นอกเรื่องจากอูนะครับคือหมายถึงว่า ครับ เหมือนเราได้กลับไปแบบ ผมชอบที่ความคลาสสิกของเขาอะแบบว่า3 ทุ่มเขาติดป้ายไว้เลยว่าต้องอาบน้ำจริงถ้าไม่อาบคือเหมือนแบบแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่อาบก็คือรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะแบบไม่รู้ด้ว คื ย อมันเป็นหมู่บ้านที่ต้องใช้เครื่องปั่นไฟ ใช่ อ๋อแล้วเขาก็จะ ให้เขาจะปิดเครื่อง หลัง3 ทุ่มก็คือจะไม่มีไฟแล้ว ใช่ ใช่ คือยังมีอยู่แต่แค่ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าไดร์เป่าผมอะไรมันใช้ไม่ได้ไง เพราะมันดึงไฟเยอะ ก็เลยต้อง อาบน้ำครับ รีบ ต้องรีบอาบน้ำก่อน ใช่ 3 ทุ่มแล้วเข้านอนกี่โมง เขานอนดึกนิดนึง อ่านบทครับอ่านบท อ๋อ ใช่ ซีนไม่นอนเราไม่นอน อ้าว ไม่นอนอ่ะ ยังไงฮะ แล้วผมก็ตื่นเช้าอีกวันไปขึ้นเขาครับ ไม่เขานัดพวกเราอ่ะ6 โมงเนี่ยนัดบ่าย นะแต่ก็หนักแหละ แล้วก็ ใช่แต่ผมชอบมากชอบที่ได้ไปถ่ายธรรมชาติสวยครับสวย ครับ แต่เป็นครั้งแรกที่ผมกับนานี้ได้ไอเนี่ยอาบน้ำเป็นเตาแก๊สอะเรียกว่าอะไรนะ ที่มันแบบ เครื่องต้ม เครื่องต้ม อ่ะ แบบ ต้ม เตาแก๊ส ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้าเป็น ใช่ อุ่นน้ำแบบใช้แก๊ส ใช่แบบเปิดแล้วมีกลิ่นแก๊สออกมา ผมดูเลยมีไฟอยู่ในนี้เลยแบบฟูเนี่ยผมว่าตื่นเต้นมาก ไฟแบบเหมือนเราจุดกระทะ เข้าใจแล้วก็ปุ๊บแล้วก็กลายมาเป็น เออ น้ำบุญเนี่ย สนุกดี โอ้ก็ได้เหมือนได้ถ่ายด้วยแล้วก็ได้เที่ยวด้วยได้ประสบการณ์ รู้สึกแบบมันอูแบบถึงเข้าเส้นเลือดเลยแบบว่าแบบเราคือโอ้โหแบบอินตอนนั้นอินเลย ของแท้ ใช่อินเลย ครับผมนะฮะพูดในพาร์ทของการร่วมงานกับพี่วาบ้างดีกว่า ครับ นะครับเป็นไงบ้างการกำกับสไตล์พี่วา ก็พี่วาก็อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วพี่วาเป็นคนตั้งใจมากๆแบบเวลาว่างเนี้ยก็จะเห็นคำเครียดอยู่กับการไดอะล็อกวอล์กช็อตอะไรต่างๆเนี้ยก็จะเห็นพี่วาตอนนั่งกินข้าวก็จะคอยแบบว่าเช็คงานตรวจงานไปเรื่อยๆ ครับ ใช่ก็เป็นผู้กำกับที่ตั้งใจในผลงานของเขามากๆ 100%เลย 100%ใส่ทุกอย่างแต่ ใช่ พี่วาบอกแล้วใส่ทุกอย่าง ใส่ทุกอย่างที่มีในชีวิตนี้แล้วตอนนี้ จริง เพราะรู้แหละนะว่าแฟนๆรอดูจริงใช่ไหมพี่วา ๆครับ ได้ไปอ่านใน X ในอะไรอย่างงี้บ้างไหมว่า อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง ทำไมกดดันนะ แฟนคลับเราค่อนข้างน่ากลัวในการแบบว่าถ่ายเรื่องนะพี่ อ่านบ้างไม่อ่านบ้าง เดี๋ยวต้องเริ่มมิวบางคำแล้ว ไม่คือพอเราเข้าไปอ่านแล้วเป็นตัวเนี้ย for you มันจะเริ่มแนะนำมาเรื่อยๆอ่ะ แล้ว ใช่พอมันเหมือนอัลกอริทึมเราส่องแล้วมันก็ ใช่ ก็จะมาละแล้วก็เห็นความคาดหวังเนี่ยครับ เห็นคีย์เวิร์ดบางอย่างที่รู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไร คีย์เวิร์ดอะไรที่ผมไม่รู้ อะนะ เอ๊ะเรา สกายเขาบอกสกาย สลาย สลายพูดได้ไหมอันนี้ไม่รู้คืออะไรอันนี้ผมไม่รู้เรื่องจริงคีย์เวิร์ดทำไมเหรอ ไปอ่านครับไปอ่าน อาจจะเป็นเรื่องของอู อ่าน เดี๋ย อ๋ ว อเรื่องของผมโอเค อันนี้ล่ะกำกับสไตล์พี่วาร่วมงานกับพี่วาเป็นไงบ้างครับ จริงก็รู้สึกว่าก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรคืออย่างที่บอกพี่วาเขาตั้งใจอยู่แล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการทำงานที่ในนี้แบบโดนกำกับอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรอีกหนึ่งการกระทำที่เราไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยครับไม่คือหมายถึงว่าคือมันดีนะครับผมพูดเราไม่ค่อยเข้าใจอะไรคือมันดีแต่หมายถึงแบบมันเป็นวิธีของพี่วาที่แบบพี่วาเขามีภาพที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเขามีสิ่งที่เขาชัดเจนที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ มีความต้องการแบบเป๊ะๆอย่างเงี้ยสูงก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแบบเขาเป็นอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาตั้งใจแล้วก็ละเอียดมาก ครับผมนะฮะพูดถึงพี่วาไปแล้วร่วมงานกับคุณสกาย ๆครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องนี้ เรื่องนี้สกายก็เป็นนิรันดร์ครับใช่ ทราบครับขอบคุณนะครับ เพราะเป็นนิรันดร์แล้วในพาร์ทของการแสดงการอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
ก็เป็นอีกหนึ่งเลเวลของเขานะเขาก็คือมันอย่างพูดก็ย้อนกลับไปฮะสมุนไพรนี่มันไม่เหมือนเซนชินอยู่แล้วมันก็จะเป็นอีกมูดหนึ่งที่เราเหมือนอยู่ในกองถ่ายที่เป็นอีกแบบหนึ่งอะครับมันก็จะโตขึ้นในแบบอีกแบบหนึ่งได้ใช้ชีวิตแบบในตัวละครอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกอีกแบบใช่อีกแบบ สมมตินิรันดร์กับพีทตื่นนอนมาพร้อมกันส่องหน้ากระจกใครหล่อกว่า โอ้ เห็นเขาภูมิใจในความหล่อของพีทมาก ไม่ต้องอวยไว้ก่อนเดี๋ยวพอเล่นไปมันไม่มีคนอวยก็อวยตัว โอ้ ไม่ก็คือ เอาจริงๆนะมันจะสปอยไหมครับพี่ว่าก็พีทนิรันดร์เขาคอยกัดกันตลอด คบกัดกัน ใช่ อีกแล้วเหรอ แต่มันไม่ได้เหมือนเซนชินไง เออ ใช่แต่คือมันเป็นมูดอีกมูดแบบดูโอ้แบบ เออ แบบอีกแบบหนึงอะครับ อ่ะ ใช่ คุณเล่นเองอ่ะถ้าสมมติคุณไม่ได้เล่นเองแล้ว คุณเป็นคนดูอ่ะ ครับ ดูแล้วฟินไหม คำถามนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงวะ เราไม่รู้บทไงดูแล้วมันแอบแบบว่ามีโมเมนต์นะ พวกผมอะคือเป็น พวกผมเชื่อในตัวละคร เออ พวกผมทำในฐานะตัวละครที่ตัวละครเขาอยากทำให้กันพวกผมเชื่อในสิ่งที่พีทและนิรันดร์อยากจะเป็นและอยากจะทำให้กันแปลว่าความเชื่อของพีทนิรันดร์นั้นแปลว่าพวกเขาต้องมีนี่แหละมันแบบว่าสนิทกันแบบเก่ง ผมพูดสุดท้ายแล้วผมพูดให้ โอเค อันนี้แบบจากใจจริงเลยนะ ผมว่าตั้งแต่ถ่ายทำมารวมไปถึงงานบทเนี่ยคือผมว่าพีทก็มีช่องว่างอะไรบางอย่างนิรันดร์ก็มีช่องว่างอะไรบางอย่าง แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันมาเติมเต็มให้กัน ไม่ต้องกรี๊ดอันนี้เรื่องจริง ดูได้จริง แต่ว่าพี่ถาดู EP 1แล้วฟินนะบอกแค่นี้ สกายกูไม่หา โอเค ถ้าพี่ถาดูแล้วฟินแปลว่าจบ คุณเตรียมฟิน เฮ้ยเหมือนมาชุมนุมเลยวันนี้ อยากฟินไม่ไหวแล้วเว้ย นะครับโอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ซีรีส์รอกันหน่อยนะครับ ก็ ครับ แต่น่าจะได้ดูกันปีนี้แหละเนาะ ไม่นานอย่างที่คิดดีกว่าใช้คำว่าไม่นานอย่างที่คิดใกล้ โอ แล้ว เค ยังบอกวันเวลาที่แน่นอนไม่ได้ แต่ไม่นานเกินรอ ครับ ก็จะได้ดูซีรีส์กันแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ต้องรอเลยก็คือนิยายนะครับ ผมให้พี่หวานนะครับ แนะนำหน่อยในฐานะที่ตัวเองเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะครับ อ่านนิยายเรื่องนี้เป็นยังไงครับฟีลลิ่งแตกต่างกับซีรีส์ไหมแนะนำให้อ่านก่อนหรืออ่านที่หลังดีเชิญครับพี่หวานครับ เอาแบบชัดๆส่วนตัวเลยนะ เข้าใจว่าทุกคนมีจุดยืนของตัวเอง แต่เราอยากให้อ่านก่อน อยากให้อ่านก่อน คืออย่างที่บอกพอเรื่องค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนของมันอยู่แล้วโลกมันอาจจะเป็นโลกที่เราไม่ใช่โลกความจริงอย่างนี้ดีกว่า ครับ คือเชื่อว่าถ้าได้อ่านก่อน มันก็เหมือนเราได้เตรียมตัวได้ทำกันบ้านอะไรบางอย่างก่อน เวลาซีรีส์มาจะได้ไปโฟกัสในสิ่งที่อยากโฟกัสได้เต็มที่ จะได้ไม่ต้องไปคิดว่าโลกนี่มันความเชื่ออะไรยังไงแต่ก็อันนี้ก็เป็นจากเราเนาะว่าเราอยากให้อ่านก่อน อยากให้อ่านก่อน เพราะว่าจะได้ผูกพันกับตัวละคร จะได้แบบไอฉากจากหนังสือเนี่ยมันพอมันเป็นซีรีส์จะถ่ายทอดยังไง หรือมันมีอะไรดีเทลต่างๆ นานาที่บางอย่างมันอาจจะไม่ถูกเล่าในซีรีส์ ครับ มันอาจจะทำให้แบบเราเข้าใจตัวละครได้มากขึ้นผูกพันได้มากขึ้น ก็เลยคิดว่า อยากให้อ่านก่อนจริงๆครับ ครับผมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนิยายนะครับแล้วก็ซีรีส์ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ด้วยนะครับทิ้งท้ายตรงนี้สกายกับดานนี้ครับฝากนิยายนะครับรวมถึงThe Series ที่เรากำลังจะได้รับชมกันครับ ครับก็ขอฝากนิยายด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองไปอ่าน เพราะว่าสกายกับนานี้ก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ว่าจะเอากลับไปอ่านดูบ้างนี่ลองเช็คดูดิว่าเหมือน 100%ไหม นะครับแล้วดูซิเติมเต็มไหม หมายถึงบทใช่ไหม ใช่ตัวละครไง ครับไม้นี่แข็งไหม น่าจะแข็งแหละพี่ว่า อย่าทดสอบเลย ครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่องด้วยครับใกล้จะปิดกล้องมากๆแล้ว ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้รับชมกันแน่นอนครับ
คุณนานี้ครับ ครับก็ขอฝากนิยายอูด้วยนะครับ ก็ระหว่างที่รอซีรีส์ก็อ่านเพื่อแบบเป็นความบันเทิงหรือว่าได้ติดตามตัวละครไปก่อนนะครับเพื่อจะได้แบบอยากรู้อะไรก็ได้รู้ในนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามซีรีส์อูเดอะซีรีส์แน่นอนพูดอะไรฝากติดตามอูเดอะซีรีส์นี่เลยนะครับพวกเราทุกคนทั้งทีมงานพี่ๆทุกคนก็เต็มที่มากครับก็รับรองว่าโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทำให้ทุกคนสนุกกับมันแน่นอนครับขอบณ ครับผมนะฮะวันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะฮะขอบคุณนะครับนักแสดงและผู้กำกับนะฮะจากอู่นะครับสกายนานี้และพี่วาครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆด้วยที่วันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลย เดี๋ยวมีทรายมีอะไรกันต่อด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอเคถ้างั้นเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะครับผมนะฮะกับนิยายนะครับอูนะครับก็ถ้าใครยังไม่มีนะครับในงาน GMTV Festival 2026 ของเรานะครับก็สามารถซื้อได้นะครับเล่มละ 450 บาทนะครับซึ่งตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะครับส่วนจะอ่านก่อนหรืออ่านหลังนี่อันนี้แล้วแต่นะครับมาแล้วก็ฝากติดตามนะครับ U The Series นะครับก็ตอนนี้มี Official Account แล้วนะครับใน X นะครับ @U Series GMMTV นั่นเองนะครับซึ่งตัวนิยายนะครับ1เล่มนะฮะก็จะมีโปสการ์ดแล้วก็บุ๊กมาร์คให้มาด้วยนะครับโอเคมาทุกคนครับเห็นทุกคนนะครับมา1 3ไปโอเคต่อไปเป็นวิดีโอนะครับอยากได้พูดอะไรไหมหรือเรื่องของเอาอะไรดีเหรอ ยาวเลยเหรอ1 2 3อะนะ โอเคได้มา ทุกคนพร้อม1 2 3ในฐานะพิธีกรบอกเลยว่าแปลกๆนะครับนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาให้กำลังใจนะครับThe Series กายนานีและพี่วาด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ